ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้บรรยายสรุปเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีวิสัยทัศน์เป็นองค์กรที่มีศักยภาพในการควบคุมแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังเพื่อคืนคนดีสู่สังคมพันธกิจควบคุมผู้ต้องขังตามหลักทันตวิทยาแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังให้เป็นพลเมืองดีมีคุณค่าของสังคมประวัติเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีเดิมเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีเป็นเรือนจำของตำรวจมีตำรวจเป็นผู้คุมมีกองรักษาการอยู่หน้าเรือนจำปัจจุบันเป็นโรงจอดรถยนต์และสถานที่ฝึกอบรมนวดแผนไทยร้านกาแฟสดกำแพงเป็นกำแพงอิฐก้อนใหญ่ในปีพ.ศ. 2472 กรมราชทัณฑ์ได้เข้ามาดำเนินกิจการและสร้างเรือนนอนไม้แฝกมีระเบียงเดินได้รอบและสร้างที่ทำการเรือนจำชั้นเดียวติดดินเดิมเรียกว่าตึกดินเพราะมีพื้นติดดินสภาพทั่วไปปัจจุบันเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีตั้งอยู่เลขที่266/2ถนนปราจีนอนุสรณ์ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีมีอายุการใช้งาน88ปีเปิดดำเนินการเมื่อพ.ศ. 2472 มีพื้นที่เรือนจำรวมทั้งสิ้น7ไร่1งาน17ตารางวาแบ่งเป็นพื้นที่ภายใน4ไร่2งาน32ตารางวาประกอบด้วยแดนชายพื้นที่4ไร่1งาน88ตารางวาแดนหญิงพื้นที่44ตารางวาพื้นที่ภายนอก2ไร่2งาน85ตารางวาประกอบด้วยสถานฝึกวิชาชีพนวดแผนไทยและร้านกาแฟสดบ้านพักข้าราชการเรือนจำอำนาจการควบคุมผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีมีอำนาจการควบคุมผู้ต้องขังชายและหญิงกำหนดโทษไม่เกิน15ปีอัตราความจุผู้ต้องขังความจุมาตรฐานคิดจากพื้นที่เรือนนอนชายหญิง 2.25 ตารางเมตรต่อคนผู้ต้องขังชาย391คนผู้ต้องขังหญิง77คนรวม468คนความจุเกลี่ยย้ายคิดจากพื้นที่เรือนนอนชายหญิง 1.2 ตารางเมตรต่อคนผู้ต้องขังชาย733คนผู้ต้องขังหญิง145คนความจุเต็มที่คิดจากพื้นที่เรือนนอนชายหญิง 1.2 ตารางวาต่อคนผู้ต้องขังชาย733คนผู้ต้องขังหญิง145คนประเภทความผิดผู้ต้องขัง5อันดับแรกความผิดตามพรบ.ยาเสพติดคิดเป็น70.20%ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์คิดเป็น12.86%ความผิดต่อชีวิตและร่างกายคิดเป็น5.23%ความผิดอื่นๆคิดเป็น9.40%ประผิดดังกล่าวแสดงเป็นแผนภูมิได้ดังนี้สีแดงประเภทฐานความผิดพรบ.ยาเสพติด71%สีเขียวอ่อนประเภทฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์13%สีเขียวเข้มประเภทฐานความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย5%สีเหลืองประเภทฐานความผิดเกี่ยวกับเพศ2%สีฟ้าประเภทฐานความผิดอื่นๆ9%นโยบายกรมราชทัณฑ์ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโทรศัพท์มือถือและสิ่งของต้องห้ามในเรือนจำนโยบาย5ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์ก้าวที่ 1 การปราบปรามยาเสพติดโทรศัพท์มือถือและสิ่งของต้องห้ามก้าวที่ 2 จัดระเบียบเรือนจำก้าวที่ 3 ฝึกวินัยผู้ต้องขัง
ก้าวที่ 4 พัฒนาจิตใจผู้ต้องขังด้วยหลักสูตรสักขษาสมาธิก้าวที่ 5 สร้างความยอมรับจากสังคมเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายดังนี้ก้าวที่ 1 การปราบปรามยาเสพติดโทรศัพท์มือถือและสิ่งของต้องห้ามดำเนินงานและติดตามประเมินผลอย่างใกล้ชิดในด้านการจู่โจมตรวจค้นกรณีปกติและกรณีพิเศษการสุ่มตรวจปัสสาวะการงดรับฝากสิ่งของเยี่ยมทุกชนิดการตั้งศูนย์รับแจ้งเบาะแสการลักลอบส่งยาเสพติดและมือถือเข้าเรือนจำการสร้างเครือข่ายการป้องกันการลักลอบส่งยาเสพติดและมือถือเข้าเรือนจำก้าวที่ 2 การจัดระเบียบเรือนจำปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามปรับปรุงอาคารสถานที่ทั้งภายในและภายนอกเรือนจำจัดระเบียบภายในเรือนนอนจัดความสะอาดและความเป็นระเบียบทุกตารางนิ้วจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลอย่างมีมาตรฐานการปรับปรุงสถานพยาบาลจัดระเบียบภายในเรือนนอนปรับปรุงห้องสุขาและพื้นที่อาบน้ำของผู้ต้องขังปรับปรุงศูนย์กรรมหรือโรงครัวปรับปรุงที่ตากผ้าทำหลังคาโปร่งแสงก้าวที่ 3 การฝึกวินัยผู้ต้องขังการฝึกสวนสนามฝึกระเบียบแถวการทำกิจกรรมหน้าเสาธงการจัดให้ผู้ต้องขังออกกำลังกายการทำกิจวัตรประจำวันด้วยความพร้อมเพรียงและตรงต่อเวลาการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบก้าวที่ 4 การพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังด้วยหลักสูตรสักขษาสมาธิการปฏิบัติสมาธิตามแนวทางหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรการสวดมนต์ไหว้พระการฟังธรรมเทศนาการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาก้าวที่ 5 การสร้างความยอมรับจากสังคมการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนผ่านสื่อต่างๆการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมการฝึกฝนวิชาชีพและแสดงผลงานผู้ต้องขังการสนับสนุนให้สังคมมีส่วนร่วมในการแก้ไขฟื้นฟูและสงเคราะห์ผู้ต้องขังการคืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคมการงานโครงการเรือนจำสีขาวโครงการเรือนจำสีขาวเป็นมาตรการสนับสนุนในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและโทรศัพท์มือถือในเรือนจำทันตสถานทั่วประเทศผลการดำเนินงานเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีได้ดำเนินการประชุมชี้แจงมอบนโยบายการดำเนินโครงการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการดำเนินการตรวจค้นจู่โจมทั้งภายในหน่วยงานและร่วมกับหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่องการตรวจปัสสาวะผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่แบบ 100% การจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ต้องขังให้ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยผลการดำเนินงานเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีสามารถประกาศเป็นเรือนจำสีขาวปลอดยาเสพติดและโทรศัพท์มือถือตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2556 การดำเนินงานด้านการแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาพฤตินิสัยกรมราชทัณฑ์มีนโยบายด้านการแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาพฤตินิสัยเพื่อคืนคนดีแก่สังคมเรื
รือนจำจังหวัดปราจีนบุรีได้ดำเนินการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังเพื่อการปฏิบัติด้านการแก้ไขและการควบคุมโดยพิจารณาจากความรู้ความสามารถทั่วไปข้อมูลประวัติส่วนตัวการศึกษาอาชีพที่เคยทำก่อนต้องโทษในปีงบประมาณ 2559 ได้ดำเนินโครงการเพื่อแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาพฤตินิสัยดังนี้ 1. การจัดการศึกษาในระดับต่างๆตั้งแต่ผู้ไม่รู้หนังสือถึงระดับปริญญาตรีจำนวน 87 คน 2. ดำเนินการจัดการเรียนการสอนธรรมศึกษาในระดับธรรมศึกษาตรีโทเอกโดยมีผู้ต้องขังเข้าเรียนจำนวน 130 คน 3. การจัดฝึกอบรมโครงการให้ความรู้ผู้ต้องขังตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงหลักสูตรทำน้ำยาล้างจานโดยมีผู้ต้องขังเข้าร่วมโครงการจำนวน 80 คน 4. การจัดฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นหลักสูตรช่างปูกระเบื้องโดยมีผู้ต้องขังเข้าร่วมการอบรมจำนวน 32 คน 5. การจัดฝึกอบรมการดูแลไฟฟ้าภายในบ้านโดยมีผู้ต้องขังเข้าร่วมการอบรมจำนวน 37 คน 6. การจัดฝึกอบรมหลักสูตรผู้ช่วยบรรณารักษ์และซ่อมหนังสือโดยมีผู้ต้องขังเข้าร่วมการอบรมจำนวน 23 คน 7. การจัดฝึกอบรมหลักสูตรมัคคณายกโดยมีผู้ต้องขังเข้าร่วมการอบรมจำนวน 26 คน 8. การจัดฝึกอบรมหลักสูตรภาษาต่างประเทศโดยมีผู้ต้องขังเข้าร่วมการอบรมจำนวน 18 คน 9. การจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้ต้องขังเนื่องในวันสำคัญต่างๆการจัดการศึกษาในระดับต่างๆตั้งแต่ผู้ไม่รู้หนังสือถึงระดับปริญญาตรีการจัดฝึกอบรมโครงการให้ความรู้ผู้ต้องขังตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงหลักสูตรทำน้ำยาล้างจานการจัดฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นหลักสูตรช่างปูกระเบื้องการจัดฝึกอบรมการดูแลไฟฟ้าภายในบ้านโดยวิทยากรจากวิทยาลัยสารพัดช่างปราจีนบุรีการเรียนการสอนระดับปวชโดยวิทยากรจากวิทยาลัยสารพัดช่างปราจีนบุรีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในเทศกาลวันสำคัญต่างๆการส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นิมนต์พระสงฆ์เข้าแสดงธรรมเทศนาในวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เชิญโตอิหม่ามเข้าอบรมผู้ต้องขังที่เป็นชาวมุสลิมมาตรการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโทรศัพท์มือถือและสิ่งของต้องห้ามด้านการบริหารงาน 1. การตั้งคณะกรรมการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด 2. กำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโทรศัพท์มือถือด้านอาคารสถานที่ 1. เรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีได้ดำเนินการก่อสร้างรั้วตาข่ายภายในเรือนจำแบ่งแยกพื้นที่กำหนดเขตห่วงห้ามเพื่อง่ายต่อการควบคุม 2. ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณพื้นที่โดยรอบเพื่อป้องปรามการลักลอบโยนสิ่งของต้องห้ามเข้าเรือนจำ
ด้านเทคโนโลยี เรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณกำแพงภายในและภายนอกทั้ง 4 ด้านเรือนนอนผู้ต้องขังและบริเวณอื่น ๆ ที่เป็นจุดเสี่ยงโดยรอบของเรือนจำจำนวนทั้งหมด 32 ตัวเพื่อใช้ในการควบคุมและป้องปรามการกระทำผิดของผู้ต้องขังการตรวจค้นเจ้าหน้าที่เรือนจำและผู้ต้องขังกลับจากศาลเพื่อป้องกันการซุกซ่อนยาเสพติดการตรวจค้นเรือนนอนและล็อกเกอร์เก็บของเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อเป็นการป้องปรามการซุกซ่อนยาเสพติดเรือนจำจังหวัดปราจีนบุรีจึงขอความร่วมมือกับทุกหน่วยงานในการแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขังไม่ควรถือว่าเป็นธุระของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพราะคนเหล่านี้ล้วนเป็นพลเมืองของชาติทั้งสิ้น